และแล้วคุณก็เรียนมาจนจบบทสุดท้ายค่ะเป็นไงบ้างคะรู้สึกพร้อมที่จะไปสู่การสอบปากเปล่าขั้นสุดท้ายหรือยังที่ร่ำเรียนมาในบทนี้มีประโยชน์กับชีวิตหรือเปล่าเรามาดูสรุปกันหน่อยนะคะเพื่อทบทวนกันดีกว่านะหัวข้อแรก how to give a great oral presentation เขามีหลักว่ายังไงคะหลังจากที่บทคัดย่อคุณได้รับการยอมรับแล้วอะไรต่างๆทุกสิ่งพร้อมแล้วก็จะมาถึงวันที่คุณจะต้องประชุมใหญ่ครั้งแรกของคุณละอันนี้คือเคล็ดลับนะคะในการที่จะช่วยให้คุณนำเสนองานวิจัยได้อย่างดีที่สุดนะคะดูตามตาราง Step 1 planning นะคะขั้นตอนที่1ก็คือการวางแผนนะคะโดยปกติคุณก็มีเวลาเพียงไม่กี่นาทีในการนำเสนอด้วยปากเปล่าเนี่ยดังนั้นก็ใช้เวลานั้นเนี่ยอย่างดีให้คุ้มค่านะคะเลือกข้อความและใช้สไลด์ของคุณให้เข้าใจตรงกันนะคะ Slide avoid busy slides เรื่องสไลด์นี้ก็ควรจะหลีกเลี่ยงสไลด์ที่มันวุ่นวายตรวจสอบให้แน่ใจว่าสไลด์ของคุณชัดเจนและกระชับเพื่อให้ผู้ชมมีสมาธิกับคุณและไม่ฟุ้งซ่านกับข้อความจำนวนมากมายนะคะหลักการง่ายๆก็คือกราฟนะคะหรือแผนภาพ1รายการต่อสไลด์1สไลด์นะคะอย่าลืมเรื่องการนำเสนอที่ดีจะมีความลื่นไหลยังมีเหตุผลนะคะจัดฉากหลังจัดอะไรให้สวยงามแต่ว่าอย่าใช้เวลากับมันมากไปนะคะ Step 2 practicing ขั้นตอนที่2ก็คือการฝึกปฏิบัตินะคะเวลานี้เป็นสิ่งสำคัญจริงๆอย่าลืมวางแผนการนำเสนอให้ดีคุณจะต้องสามารถจัดวางทุกอย่างได้พอดีนะคะโดยไม่จบเร็วเกินไปหรือไม่รีบเร่งในตอนท้ายนะคะการฝึกนั้นก็ควรช่วยให้แน่ใจว่าคุณจะไม่พูดเร็วเกินไปหรือจะพูดอะไรผิดพลาดนะคะมากเกินไปนะคะ Question The presentation is not just about your slides There will also be time to interact with your audience คำถามเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งเดียวที่คุณจะพูดในวันนั้นเดี๋ยวนะคะคำถามเนี่ยมันจะมีคำถามตามมาเพราะการนำเสนอไม่ใช่สิ่งเดียวนะคะพอคุณจบสไลด์ปั๊บคุณต้องเผื่อเวลาสำหรับคำถามด้วยนะคะอย่ากังวลกับคำถามนะคะเพราะคำถามเหล่านี้จะนำไปสู่ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์อย่างแท้จริงเกี่ยวกับงานของคุณนะคะลองฝึกฝนการนำเสนอของคุณต่อหน้าเพื่อนๆก่อนนะคะแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยติชมวิธีนี้คุณก็จะได้ปรับแต่งคำพูดของคุณนะคะพวกเขาอาจจะมีคำถามอะไรบางอย่างที่คุณก็คิดไม่ถึงนะหากคุณสามารถจะฝึกในห้องที่คล้ายกับห้องที่คุณจะสอบจริงๆแล้วก็คุณก็จะได้คุ้นเคยกับการพูดคุยด้วยนะคะ Step 3 Delivery ขั้นตอนที่3นี่ก็คือในช่วงการนำเสนอนะคะในวันนั้นคุณก็อาจจะมีประมาทเล็กน้อยนั่นก็เป็นปกตินะคะเส้นประสาทคุณก็บางอย่างก็จะหายไปเมื่อคุณเริ่มต้นไปคุณก็สบตากับผู้ฟังนะแล้วยิ้มพูดให้ชัดเจนที่สุดเพื่อให้ทุกคนเข้าใจคุณอย่าลืมว่าในห้องนี้คุณเนี่ยรู้เรื่องวิจัยเนี่ยมากกว่าใครที่สุดเลยคุณคือผู้เชี่ยวชาญเพราะฉะนั้นคำถามใดๆที่มาจากผู้ที่สนใจงานของคุณแล้วเขาก็ต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมดีจังใช้ประโยชน์สูงสุดจากโอกาสนะคะในการแสดงงานวิจัยของคุณและสนุกกับมันนะคะ Body language for presentations ภาษากายสำหรับการนำเสนอนี่ก็สำคัญนะคะนอกจากที่คุณพูดไปต้องระมัดระวังการทำตัวด้วยนะคะก็ใช้ภาษากายของเราก็อย่างมั่นใจนะถ้ายืนก็ต้องยืนอย่างมั่นใจและมีสติให้มากนะคะหัวข้อถัดไป oral presentation rehearsal delivering presentations นะคะอีกตำราที่เขาแนะนำไว้เป็น5ข้อสั้นๆนะตามแผนภูมิที่ให้นี้เลยนะคะ Number 1 no audience ต้องรู้อยู่แล้วว่าวันที่สอบมีใครจะมาสอบเราบ้างใช่ไหม Number 2 manage time พอเรารู้ปั๊บเราก็เตรียมพร้อมเลยเวลาเรามีเท่าไหนตอนเช้าหรือตอนบ่ายหรือตอนไหนนะคะจัดการเรื่องเวลาให้เรียบร้อย Number 3 deliver smoothly นะคะก็เตรียมพร้อมแล้วก็พยายามที่จะจัดทุกอย่างออกไปให้สอดคล้องกับเวลากับทุกอย่างทุกสิ่งนะจะกินข้าวก่อนหรือจะสอบเสร็จแล้วค่อยไปกินหรืออะไรจัดเวลาทุกอย่างให้สมูทให้ไปอย่างสบายๆนะคะ Number 4 rehearse well ที่สำคัญคือก่อนจะสอบจริงๆคุณต้องฝึกซ้อมอย่างดีนะคะ Number 5 get feedback อย่างที่บอกคือฝึกซ้อมกับเพื่อนให้เพื่อนให้ feedback แล้วผลสุดท้ายก็
ไปใช้กับคนจริงๆที่คุณสอบวันนั้น Be mindful and think thoroughly how to answer questions นะคะเวลาเราไปตอบคำถามเวลาที่เราไปนำเสนองานวิทยานิพนธ์ของเราเนี่ยเขาบอกว่า direct questions get direct answers that means about one clear sentence remember presentations are like a monologue but the questions afterward are supposed to be a dialogue นะคะก็หมายถึงว่าคำถามตรงเวลาที่เรานำเสนอเสร็จเรียบร้อยแล้วคำถามที่ถามมาตรงๆเราก็พยายามตอบให้ตรงประเด็นที่สุดนะให้ชัดเจนถามมาปั๊บก็คิดตอบประโยคที่ชัดเจนประโยคหนึ่งนะคะจำไว้ว่าตอนที่เรานำเสนอเนี่ยก็เหมือนการพูดคนเดียวใช่ไหมแต่คำถามหลังจากนั้นควรเป็นบทสนทนาค่ะนะเราถามเขาถามมาเราตอบไปปุ๊บเขาก็จะถามกลับมาอีกเราก็ตอบไปนะก็มีการสนทนากันในกลุ่มนั้นนะคะหัวข้อถัดไปคือ keep calm and always act smart starting Q&A นะคะเวลาที่เราไม่เข้าใจคำถามนะใน Q&A session ในช่วงที่เขาถามคำถามเราเนี่ยนะมีเทคนิค3ประการให้ลองใช้นะคะอันที่1ก็คือ ask for repetition ถ้าเราฟังแล้วไม่เข้าใจถามซ้ำขอคำถามซ้ำค่ะนะคะ again please อะไรอย่างเงี้ย I beg your pardon อะไรก็แล้วแต่นะคะเพื่อจะให้เขาถามซ้ำเทคนิคที่2ก็คือ reformulate to check ก็คือการที่เราพอเขาถามซ้ำมาปุ๊บเราก็ฟังดูแล้วก็อ๋อเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะนะคะตอบถามกลับไปว่าที่เราฟังเนี่ยเราเข้าใจว่าถามแบบนี้ถูกต้องหรือเปล่านะคะเทคนิคที่3เนี่ย invite to talk at the break อันนี้คือถ้าสมมุติว่าในการสอบปากเปล่าจริงๆแล้วอาจจะไม่ถึงขนาดที่จะต้องเชิญอาจารย์ออกไปคุยกันตอนเบรกหรืออะไรนะแต่ถ้าทั่วไปถ้าคุณนำเสนองานวิทยานิพนธ์ที่ผ่านเรียบร้อยแล้วอะไรแล้วเนี่ยก็ถ้าสมมุติว่าใครสนใจคุณก็กลับไปบอกเขาว่ามาคุยกันตอนเบรกเพิ่มก็ได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่าในงานสอบวิทยานิพนธ์จริงนะคุณคงต้องสอบตอนนั้นนะคะคงไม่ได้ไปคุยต่อที่เบรกหรืออะไรนะคะต่อไปหัวข้อ preparing for your thesis oral examination นะคะอันนี้เป็นหัวข้อที่พูด4หัวข้อ rational preparation the exam outcomes นะคะตรงตามนั้นเลยก็คือเวลาเรานำเสนองานวิจัยใช่ไหมก็มีที่มาที่ไปเป็น rational นะคะว่าเราทำไมถึงเป็นอย่างนี้เหตุผลที่เรามีการวิจัยแล้วเราก็เตรียมตัวมาให้พร้อมกับแล้วการคิดอะไรทุกอย่างมาให้พร้อมถึงแม้เราก็มาสอบแล้วเราก็ได้รับผลรอผลมาเลยนะคะเอาละข้อสุดท้ายละ defense preparation how to อันนี้เลยนะคะจำไว้ว่าการวางแผนแต่ละอย่างเนี้ยจัดระเบียบที่ดีเป็นกุญแจสำคัญสำหรับความรู้สึกของการควบคุมในการสอบปากเปล่านะคะวิธีนี้จะไม่สามารถขจัดความเครียดได้อย่างสมบูรณ์แต่จะช่วยลดความเครียดได้มากนะคะตรวจสอบห้องสอบของคุณก่อนเลยว่าสถานที่นั้นเป็นที่ไหนนะคะอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในวันนั้นมีอะไรบ้างนะคะความคุ้นเคยกับสถานที่และอุปกรณ์ก็จะช่วยบรรเทาความกังวลไปได้ที่ไม่จำเป็นนะคะให้มั่นใจว่าคุณไปถูกที่นะคะตัดสินใจว่าคุณจะใส่อะไรในการสอบป้องกันวิทยานิพนธ์ด้วยเสื้อผ้าที่คุณใส่ควรสะท้อนให้เห็นว่าคุณพร้อมและเป็นมืออาชีพนะคะเตรียมโครงร่างเตรียมทุกสิ่งอย่างของคุณให้พร้อมติดอะไรสติ๊กเกอร์อะไรไว้ให้เรียบร้อยเลยใช้เวลา15 นาทีเท่านั้นแหละในการนำเสนอพวกนี้นะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะคุณก็อาจจะเชื่อมโยงในสิ่งที่คุณทำไปแล้วกับเหตุการณ์ปัจจุบันว่ามีใครเขาทำศึกษาอะไรเกี่ยวกับด้านนี้บ้างเขาจะได้เห็นว่าคุณน่าประทับใจที่คุณยังศึกษาเรื่องนี้ต่อนะคะก็ฝึกมาได้ให้ดีให้พร้อมแล้วก็มามาสอบคาดว่าการสอบคงจะอยู่โดยเฉลี่ยประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะคะเป็นอันว่าก็จบบทสุดท้ายนะคะอย่าลืมทำคำถามท้ายบทค่ะ